ตายวายกรีดตายแล้วหิมะกำลังจะมาเหรอเนี่ย6 โมง 7 โมงโอ้ยตายแล้วหิมะพายุหิมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วูดดี้ดีแต่เที่ยวนะคะวันนี้วูดดี้อยู่ที่ร้านค่ะตอนนี้ยังไม่มีลูกค้านะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาในช่องของวูดดี้ดีแต่เที่ยวนะคะใครหลงเข้ามานะคะครั้งนี้ครั้งแรกกดไลค์กด subscribe ให้วอดอก่อนเลยนะคะเป็นกำลังใจให้วอดอวูดดี้ดีแต่เที่ยวด้วยนะคะสัญญาว่าโควิดจบจะพาไปเที่ยวจริงๆนะคะกดก่อนเลยค่ะ subscription นะคะขอบคุณมากค่ะแทงพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าจะมีพายุหิมะตกในชิคาโกนะคะซึ่งเป็นอะไรที่100%น่ะแสดงว่าหิมะมันจะต้องตกประมาณ 4-8 นิ้วเลยอะค่ะแล้ววดก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่ากรมพยากรณ์อากาศของที่นี่นะคะกรมอุตุของที่นี่มันแม่นยำมากนะคะซึ่งตอนนี้นะคะทางเมืองชิคาโกนะคะเขาก็รับมือนะคะกับพายุหิมะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะการเตรียมรถขนเกลือมาวิ่งเพื่อจะกระจายเกลือให้ทั่วเมืองนะคะทีนี้ว่าคนที่ต้องใช้รถใช้ถนนตอนช่วงหิมะตกเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ลำบากมากนะคะเนื่องจากวิสัยทัศน์ก็มองเห็นยากนะคะถนนก็ลื่นเวลาเบรกรถมันก็ไม่หยุดเสียท่าจริงๆนะคะใครจะต้องท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางในช่วงที่หิมะตกเนี่ยถือว่าอันตรายมากนะคะส่วนเมืองชิคาโกเนี่ยค่ะเขาก็มีการรับมือโดยการมีรถเกรดหิมะนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะโรยเกลือให้เลยค่ะแล้วการที่โรยเกลือนี่นะคะก็จะทำให้ถนนเนี่ยมันไม่ลื่นหิมะไม่เกาะตัวและละลายไปนะคะก็ทำให้การสัญจรไปมาเนี่ยยังคงดำเนินได้นะคะในวันที่หิมะตกนะคะแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะอย่างทางเมืองทางใต้เช่นพวกเท็กซัสฟลอริดาเนี่ยเวลาหิมะตกทางเมืองเขาไม่มีการรับมือทางนี้ได้นะคะเขาก็จะตกใจมากนะคะเพียงแค่หิมะแค่ครึ่งนิ้วเนี่ยเขาก็สั่งปิดบ้านปิดเมืองแล้วค่ะแต่ชิคาโกนะคะจะหนาว4 นิ้ว 8 นิ้วก็ยังดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะเป็นเรื่องจิบมากนะคะซึ่งปีนี้นะคะหิมะตกน้อยมากนะคะบอกเลยปี 2020 ที่ผ่านมาก็ถือว่าตกน้อยมากนะคะในประวัติศาสตร์ของชิคาโกนะคะอุณหภูมิของชิคาโกนะคะส่วนใหญ่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะจะหนาวมากโอ้ยอยู่กันไม่ได้เลยค่ะเขาเรียกว่าไซบีเรียนะคะจะต้องแบบว่าห่มพนวมออกมากันเลยนะคะบอกเลยว่ามันหนาวมากแต่ปีนี้ถือว่าซอฟต์ค่ะเล็กน้อยนะคะอุณหภูมิประมาณ30 ฟาเรนไฮต์หรือว่า-1 เซลเซียสนะคะซึ่งไม่รุนแรงเท่าหลายๆปีที่ผ่านมานะคะบอกเพื่อนๆนะคะว่าการที่มาอยู่ชิคาโกนะคะภาษีของคนที่นี่เสียแพงมากนะคะประมาณ 10.75% เช่นเซลแท็กเนี่ยก็จะเสียราวๆนี้นะคะการที่เมืองชิคาโกเสียแท็กเสียภาษีเยอะเนี่ยเขาต้องมาทำนุบำรุงสาธารณูปโภคมากเลยนะคะอย่างเช่นรถเกรดหิมะและก็เกลือโรยถนนนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูบรรยากาศนะคะว่าเวลาหิมะตกที่เมืองชิคาโกเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะมาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ Promise you won't let me down. Promise you won't let me. Promise you won't let me. หิมะกำลังตกหนักเลยค่ะวอดอแบบหนาวสั่นมากเลยตามหน้าตึกนะคะเขาก็จะโรยเกลือนะคะนี่โรยเกลือไว้นะคะหิมะมันก็จะไม่ก่อตัวแล้วก็จะไม่ลื่นนะคะนี่แหละครับพอหิมะตกนะคะก็จะมีคนมาทำความสะอาดนะคะทางเท้านะคะ Let me drown. Promise you won't let me drown.ยังตกอยู่เลยนะคะตกแต่เมื่อคืนแล้วค่ะวันนี้วอดอกำลังจะไปยิมนะฮะแต่ว่าวอดอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูบรรยากาศนะคะวันนี้ว่าหิมะนะคะที่เมืองชิคาโกนะคะมันเยอะและมากมายขนาดไหนนะคะดูหลังบ้านวอดอค่ะ
หิมะเต็มเลยค่ะเวอร์วังอลังการงานสร้างมากนะคะคนที่อยู่ชิคาโกนะคะก็ความลำบากของคนที่นะคะนี่ค่ะต้องคอยกวาดหิมะที่รถนะครับเพราะว่ามันหนามากเลยเพื่อนดูสิหนามากตอนนี้หิมะเยอะมากโอ้ you want me to push until I drop. When I begin, I don't know how to stop. I can party on till the morning comes, till the sun goes up. We don't stop, no. I see you looking at me, but you don't stand a chance. You see, you don't know how to act. I'm looking for class. Can you please take a step back? I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I'm gonna party until I drop. I'm not looking for love, I'm looking for fun. Just because I have on skin tight jeans doesn't mean I need a man to save me. I do it all for fun. โบดอก็อยากจะฝากบอกถึงพี่น้องชาวไทยนะคะที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะได้ข่าวว่า Air Quality หรือว่าสถานการณ์ฝุ่นมันกลับมาอีกแล้วฝุ่นก็น่ากลัวโควิดก็กลับมาโบดอก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะรักษาสุขภาพนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็มือบ่อยๆนะคะพกเจลล้างมือนะคะหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนด้วยนะคะยังไงก็เป็นห่วงนะคะซึ่งอเมริกาตอนนี้ 28.5 ล้านเคสแล้วค่ะเราก็ยังอยู่กันได้อย่างรอดกันได้นะคะก็อยากจะฝากบอกพี่น้องไว้นะคะวันเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูจนจบก็หวังว่าจะชอบนะครับบรรยากาศหิมะตกที่เมืองชิคาโกนะคะแล้วเจอกับวดอคลิปใหม่นะคะที่นี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบาย